อพื้นดินไม่ปลอดภัยอีกต่อไปคนไทยต้องปีนขึ้นสายไฟเพื่อหนีน้ำใช่มันเกิดขึ้นจริงน้ำป่าถาโถมเร็วขนาดที่คนไม่มีเวลาเก็บของสักชิ้นหลายบ้านถูกกลืนในไม่ถึง10 นาทีผู้คนต้องปีนขึ้นหลังคาบางคนเกาะสายไฟทั้งคืนเพื่อรอความช่วยเหลือเสียงร้องขอความช่วยเหลือลอยไปพร้อมกระแสน้ำเชี่ยวไม่มีไฟไม่มีอาหารและไม่รู้ว่าชีวิตจะถูกพัดหายไปเมื่อไหร่นี่คือความสิ้นหวังที่หลายจังหวัดกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้อย่าให้พวกเขาต่อสู้ลำพังแชร์คลิปนี้เพื่อส่งต่อความช่วยเหลือให้ถึงมือคนที่ต้องการ